ครับแล้วก็วันนี้จะมารีวิวปืนอีกอันหนึ่งคือเนี่ย STI นะครับบางคนบอกโอ้เป็น STI แต่วันนี้เป็นปืนส่วนตัวของผมนะครับSTI Comet .38 Super นะครับอันนี้ซื้อมาจากร้านปิยะนะครับราคาก็โทรไปถามมาเองนะครับพูดคงจะไม่ดีเป็นลำกล้องขนาด 4.15 นะครับลูกกระสุนขนาด.38 Super แมกกาซีนแถวเดี่ยวนะครับบรรจุได้ 9 นัดก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับร้อนมากลองดูนะครับว่าเจ้า STI Comet จะเป็นยังไงชุดแรกๆยิงปราณีตนะครับก็เกาะกลุ่มดีพอยิงเร็วหน่อยก็นี่อยู่ที่มือคนแล้วครับที่มะพร้าวนะครับที่วางอยู่กับพื้นเดี๋ยวจะลองเดินยิงเข้าไปดูเอาละนี่ก็เป็นปืนที่เหมาะสำหรับคนที่ใช้ไว้เฝ้าบ้านนะครับลำกล้องก็ไม่ยาวไม่สั้นมากเกินไปแล้วก็ติดไฟฉายได้ด้วยนะครับแมกกาซีนแถวเดียวก็หาง่ายนะครับของโคถ้าสนใจก็ลองดูร้านปิยะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายมีที่เดียวนะครับ STI Comet มีที่ร้านปิยะที่เดียวครับยังไงก็ลองติดต่อสอบถามได้